สวัสดีค่ะชื่อการค่ะคือตอนแรกน่ะมีอาการแบบคล้ายๆแบบจุกเสียดแน่นท้องแสบร้อนท้องตลอดเวลากินอะไรลงไปก็แสบไม่ว่าจะเป็นของเผ็ดกินจืดๆก็เป็นค่ะแต่พอเจอยาตัวนี้ GRD คือผลลัพธ์ของเขาดีมากๆเลยค่ะกินลงไปประมาณ15นาทีก็จะมีแบบเบาท้องแบบเย็นโล่งไปเลยค่ะแล้วเวลาเลอะออกจะมีกลิ่นแบบหอมแบบเปปเปอร์มินต์ค่ะผลลัพธ์คือแบบดีจริงๆไม่คิดว่าเราจะอาการมันจะดีขึ้นขนาดนี้